สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมบอร์ดเครื่องเชื่อมกันนะครับก็ส่งมาจากทางบ้านนะครับก็ปรึกษางานซ่อมกับผมในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นนะแล้วก็ส่งมาทั้งแบบนี้เลยนะครับก็คือถอดไอโจได้ออกนะครับ IF 4ตัวนะครับถอดออกเรียบร้อยแล้วก็มีรอยในการซ่อมก็คือ IC 7812นะครับไม่แน่ใจนะว่าใส่ถูกเบอร์ไหมนะแล้วก็ถอดตรงนี้ออกนะครับถอดตรงนี้ออกนะบัตรปีตรงนี้ออกก็คือตรงจัมเปอร์นะครับตรงหลักสวิตช์นี่แหละจริงๆเจ้าตัวนี้ผมไม่แน่ใจเขาเรียกอะไรนะจัมเปอร์นะครับจัมเปอร์สวิตช์ไหมผมก็เลยตั้งชื่อเขาขึ้นมาให้เราเข้าใจกันเท่านั้นเองตรงนี้จะเป็นชุดไฟ300นะครับไฟ300นี่ก็จะมาจากชุดนี้นะครับมาเสร็จนี่ก็จะไหลผ่านมาในจุดนี้นะครับไฟ300นี่ก็จะวิ่งมาด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับแล้วก็เพื่อมาเลี้ยงที่ชุด power MOSFET หรือว่า power HVG ด้านนี้นะครับแล้วก็ไฟ300อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็จะวิ่งเข้าที่เจ้าหลักนี้เจ้าหลักเซอร์วิสตรงนี้นะครับแล้วก็มาต่อที่เจ้าตัว MOSFET ตรงนี้นะครับเวลาเราตรวจซ่อมนี่ถ้าเราซ่อมด้วยไฟ300เราก็แยกชุดนี้ออกก่อนนะครับเพื่อกันเจ้าตัว MOSFET พวกนี้ช็อตหรือว่าระเบิดนะครับแต่ว่าเจ้าของนี่ก็ลอยออกมาเรียบร้อยแล้วตามหลักการนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับน่าจะเกิดปัญหาก็คือน่าจะเจ้าตัว IF นี่อาจจะช็อตหรือว่ามีอะไรเสียหายตรงนี้นะครับอันดับแรกนะครับที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือเราจะจ่ายไฟ300เข้ามาเลยไหมนะครับอันนี้ต้องพิจารณาดูนะครับ1นะครับถ้าเกิดเราจ่ายไฟ300เข้ามาสวิตชิ่งทำงานหรืออาจจะไม่ทำงานการที่สวิตชิ่งทำงานหรือไม่ทำงานเนี่ยจะมี2ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกคือเขาทำงานแล้วแหละแต่ว่าถ้าแหล่งจ่ายถ้าชุดเอาพุตชุดนี้นะครับชุดกิน24โวลต์นี่ที่ผมถือว่าเป็นชุดเอาพุตเนี่ยถ้าเกิดมีการช็อตโหลดนะครับช็อตโหลดหรือว่าดึงกระแสเยอะๆมากๆเนี่ยสวิตชิ่งก็จะหยุดการทำงานไปโดยปริยายอันนี้คือหลักการที่1นะครับคือวิธีที่1นะส่วนเงื่อนไขที่2ครับเงื่อนไขที่2ก็คือถ้าเกิดสวิตชิ่งไม่ทำงานไม่จ่ายไฟ24นี่เป็นไปได้ว่าตัวสวิตชิ่งเองเสียนะครับเราก็อาจจะทำให้หลงประเด็นว่าการที่สวิตชิ่งไม่ทำงานไม่จ่ายไฟ24ออกมา1เขาเสียเองหรือเขาช็อตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามาในลักษณะนี้วิธีการที่ตรวจสอบได้ผลแล้วก็แน่นอนที่สุดก็คือการจ่ายไฟนอกนะครับการจ่ายไฟนอกก็คือเราจะจำลองว่าสวิตชิ่งนี่ทำงานเรียบร้อยแล้วปกติสวิตชิ่งทำงานแล้วนี่เขาจะจ่ายไฟ24โวลต์ออกมานะครับจริงๆแล้วอาจจะเป็นไฟ24ถึง26โวลต์โดยประมาณนี้นะครับถ้าทางที่ดีเวลาเราซ่อมหรือเปลี่ยนเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจ่ายไฟ25โวลต์เข้าไปจะแน่นอนที่สุดบางทีบางบอร์ดเนี่ยเขาใช้ไฟ24กระแสไม่ถึงครับแรงดันไม่ถึงก็ไม่ทำงานเพราะฉะนั้นจ่ายไฟ25โวลต์นี่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าที่เรียกไฟ24ก็คือ1เป็นพัดลม24โวลต์แล้วก็ใช้ในการเปิดรีเลย์24โวลต์เราก็เลยเรียกเป็นไฟ24โวลต์นะครับแต่เขาอาจจะจ่ายเกินมานิดๆหน่อยๆเป็น25โวลต์ได้นะครับโอเคครับผมก็จะเลือกวิธีการก็คือใช้ไฟ24นอกป้อนเข้ามาเพื่อตรวจสอบชุดเอาท์พุตนี้ก่อนชุดนี้ก่อนนะครับว่าเขาเสียไหมเขาช็อตไหมนะครับลองดูนะผมจะจ่ายไฟ25โวลต์เข้ามานะครับตรงนี้นะแล้วก็อยู่ที่หลักนี้นะครับปกติจะอยู่ที่หลักนี้นะครับปกติจะอยู่ที่หลักนี้นะเราจะเช็คยังไงเราก็เช็คจากขั้วไดโอดตรงนี้เขาก็จะปี๊ดตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราดูลายวงจรดีเขาจะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับอันนี้คือบวกนะโดยปกติจะเป็นบวกตรงนี้นะครับผมจะแต้มไว้หน่อยนะแต้มเครื่องหมายตรงนี้ไปนะครับคราวนี้เราเปิดไฟเข้ามานะครับเราเปิดไฟ25โวลต์เข้ามา1นะครับพอเราเปิดเสร็จให้เราดูที่ LED ตัวนี้ว่าติดไหมถ้าติดไฟ25โวลต์นี่อาจจะไม่มีอะไรช็อตครับหรือถ้าไม่ติด LED ตัวนี้อาจจะขาดเพราะฉะนั้นเราต้องสันนิษฐานเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกถ้าไม่ติดเราก็เช็คแรงดันไฟว่ามีไหมนะครับมีออกมาไหมตรงนี้ใช้ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะผมจะเปิดไฟ25โวลต์นะครับเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วไม่ติดนะครับไม่ติดนะคราวนี้เปิดแล้วไม่ติดเราลองวัดแรงดันดูครับว่าแรงดันที่ผมจ่ายเข้ามานี่เขาจ่ายจริงๆเขาจ่ายเท่าไหร่คราวนี้ลองดูนะครับลองดูนะแรงดันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมจ่ายจริงไหมอันนี้สวิตชิ่งช็อตครับชุดเอาพุตช็อตนะเดี๋ยวผมปิดนิดนึงถ้าเรามีแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงนะครับผมแนะนำเลยว่าเราควรจะต้องมีแหล่งจ่ายไฟกระแสตรง
ถ้าเป็นมืออาชีพก็คงต้องมีแล้วแหละแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับมือใหม่หัดซ่อมหรือคนที่เพิ่งหัดเรียนหัดซ่อมใหม่ๆนี่อาจจะไม่มีนะครับก็จะลำบากในส่วนนี้นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าควรจะมีแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงนะครับที่ปรับไฟได้0ถึง30โวลต์ปกติจะอยู่ประมาณ0ถึงประมาณ60โวลต์หรือ30โวลต์นะครับแล้วก็แหล่งจ่ายไฟชุดนี้เขาจะดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะสามารถปรับกระแสได้กำหนดกระแสออกได้ว่าจะออกมากออกน้อยนะครับแรงดันออกเท่าไหร่กระแสออกเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดการช็อตนี่ก็จะมีบอกว่ามีการช็อตเซอร์กิตขึ้นมาตรงนี้นะครับตรง CC ตรงนี้นะตรงนี้คือช็อตนะครับตรงนี้ผมออฟอยู่นะออฟอยู่นะครับผมเปิดครับคราวนี้สมมุติผมอันนี้ออกก่อนนะตอนนี้ผมเปิดนะกดตรงนี้เปิดปั๊บขึ้นมานะครับก็จะบอกว่าแรงดัน25โวลต์นะครับประมาณนี้นะครับกล้องขึ้นหน่อยนะบอกว่าแรงดัน25โวลต์กระแสไม่มีการใช้อันนี้คือเปิดได้ครับเปิดได้ปกติผมปิดก่อนนะผมปิดนะปิดแล้วออฟนะคราวนี้เอาติดตั้งใส่เข้าไปนะครับจะเห็นแป๊บๆขึ้นมานะคราวนี้เปิดนะครับเปิดเลยนะตอนนี้เช็คก่อน25โวลต์กระแส1แอมป์นะครับเปิดเลยนะครับเปิดนะปึ๊ดเข้าไปเปิดแล้วเกิดการช็อตครับตรงนี้ขึ้น CC เหมือนเดิมเกิดการช็อตแต่กระแสกินที่ประมาณ 0.98 แล้วก็แรงดันอยู่ประมาณ 0.23 อันนี้คือการช็อตนะครับช็อตนะผมมาออกนะออกปั๊บหายนะครับเอาใส่นะปั๊บช็อตนะครับอันนี้ชัดเจนนะอันนี้คือช็อตนะครับช็อตเซอร์กิตนะโอเคถ้าใครมีแหล่งจ่ายไฟก็จะสะดวกแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีคราวนี้ช็อตเสร็จแล้วเราจะทำยังไงนะครับช็อตเสร็จแล้วเราต้องมาหาตัวช็อตครับเราสันนิษฐานเลยครับ1มีการติดตั้ง IC มาแล้วนะครับ IC อาจจะช็อตเองนะครับหรือว่าแผงตั้งช็อตเราต้องถอด IC ออกครับคราวนี้ก็ดูจากลักษณะด้านหลังนี่ครับมีการบัดกรีมาที่ไม่สวยนะครับไม่สวยแล้วก็น่าจะมีปัญหาทั้งคาปาซิเตอร์ด้วยจะมีปัญหาอะไรไหมเราไม่รู้ตรงนี้นะครับ2นะครับเราลองเช็คบวกกับลบดูตรงนี้คือบวกตรงนี้คือลบเราเช็คอย่างนี้ก็รู้แล้วครับว่าช็อตไม่ช็อตนะแต่ที่เรามีแหล่งจ่ายไฟนี่คือเราไม่ได้เช็คเราก็จ่ายไฟเข้าไปเลยนะครับส่วนมากจะไม่ค่อยช็อตแต่ตรงนี้ช็อตนะครับเนี่ยบวกกับลบช็อตครับโอเคผมจะเอา IC ตัวนี้ออกก่อนเราลองดูก่อนครับเพราะว่า IC ตัวนี้เป็น IC 24โวลต์7812ครับเขาจะรับไฟ24โวลต์ต้นทางมาอยู่ตรงนี้แล้วก็จ่ายมาตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เขาไม่มีโหลดละ24โวลต์ไม่ได้กินอะไรเลยครับมาถึงตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเขาจะช็อต IC ตัวนี้แล้วก็ช็อตคาปาซิเตอร์นะครับลองดูก่อนถอด IC ก่อนครับถ้าถอด IC แล้วไม่ช็อตคราวนี้ไม่ช็อตก็เป็นไม่ได้ว่าเอาพุทของ IC ช็อตก็คือแผงตั้งนะครับประมาณนี้นะเราถอดก่อนผมถอดแล้วนะปิ้นอาจจะขาดนะครับปิ้นคิดว่าน่าจะขาดอยู่ผมถอดแล้วนะถอดเสร็จแล้วน่าจะเละนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยต่อคืนกันนะครับถอดเสร็จแล้ววัดบวกกับลบครับเนี่ยยังช็อตเหมือนเดิมครับบวกกับลบยังช็อตเหมือนเดิมมีอะไรช็อตได้คราวนี้หรือจะเป็นไดโอดก็เป็นไม่ได้ครับตัวที่ช็อตคือ1มีชุดนี้ช็อตนะครับชุด IC ช็อตชุดคาปาซิเตอร์ช็อตแล้วก็ตัวไดโอดช็อตนะครับตัวไดโอดช็อตนะยังช็อตอยู่นะเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นไดโอดก็ได้นะครับแล้วคราวนี้เราจะหายังไงคราวนี้ลองดูครับก็จะมีวิธีการหาตัวนี้เราออกก่อนนะเคลียร์ดีๆก่อนนะครับเอาคาปาซิเตอร์ออกไหมเอาออกก็ง่ายครับเอาออกก็ง่ายดีนะลองดูนะเราอาจจะเอาคาปาซิเตอร์ออกพอเอาคาปาซิเตอร์ออกแล้วเหลืออะไรเหลือไดโอดครับอาจจะเป็นไดโอดช็อตก็ได้อันนี้เราแกะแบบทั่วๆไปนะครับก็ค่อนข้างจะน่าจะหาไม่เจอนะครับน่าจะรู้แล้วแหละว่าช็อตแต่ว่าพยายามแกะนะครับพยายามแกะแล้วก็มีปัญหาอันนี้ถอดออกแล้วนะวัดดูครับยังช็อตอยู่นะเนี่ยยังช็อตอยู่ครับตัวไหนครับคราวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไดโอดตัวไหนช็อตคราวนี้เพราะตอนนี้เหลือไดโอด2ตัวตามวงจรนะจะเหลือแค่นี้เหลือไดโอด2ตัวนะครับรับไฟ24มาแล้วก็เขาก็จะที่ C ก็จะช็อตด้วยต้องหาดูครับคราวนี้
ตรงนี้อาจจะลายขาดอาจจะช็อตบนแผงหน้านี้ด้วย อาจจะ C ตัวนี้ช็อตก็เป็นไปได้คราวนี้ครับอีกวิธีหนึ่งลองไว้ด้วยกันเอาแหล่งจ่ายไฟจ่ายเข้ามาเลย24โวลต์ตรงนี้นะครับจ่ายเข้ามากาวเขาอยู่ตรงนี้ครับรอดูว่าตัวไหนจะร้อนครับคราวนี้ประมาณนี้นะลองดูครับเนี่ยแหล่งจ่ายไฟนะเราจ่ายถึง25โวลต์ไหมคราวนี้เราไม่ต้องจ่ายถึง25โวลต์เราจ่ายสัก10โวลต์ดูนะครับกระแส1แอมป์นะลองดูครับเปิดเข้าไปผมเปิดแล้วไม่ช็อตครับเนี่ยไม่ช็อตแล้วนะ25โวลต์ครับคราวนี้ลองดูเมื่อกี้ผมไปเขี่ยตัวนี้ออกเขาอาจจะไม่ช็อตแล้วครับตัวไหนช็อตคราวนี้ไม่ช็อตแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวไม่ช็อตละแสดงว่าผมเขี่ยขูดแถวนี้ครับเขาอาจจะช็อตแถวนี้เนี่ยเขาอาจจะช็อตแถวนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ขูดเขี่ยกันอยู่นะลองดูเมื่อกี้ช็อตบวกกับลบอยู่เนี่ยครับไม่ช็อตละโอเคไม่มีตัวช็อตครับแสดงว่าสกปรกตรงนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ใหม่นะเคลียร์ใหม่แล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับลองดูนะตัวนี้ช็อตไหมคราวนี้เราถอดออกมาไม่ช็อตนะครับ IC ช็อตไหมเนี่ย IC ไม่ช็อตเมื่อกี้ถอดออกมาก็ช็อตนี่แหละครับในเบื้องต้นคือเราต้องทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์ให้หมดนะครับเนี่ยอาจจะมีปัญหาเศษพวกนี้นะครับบัตรกรีช็อตเองนะโอเคเดี๋ยวผมทำความสะอาดนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปรากฏว่าต้องใช้คาปาซิเตอร์ตัวใหม่นะครับซึ่งตัวเดิมถามว่าตัวเดิมเกิดอะไรขึ้นตัวเดิมปกติครับแต่ว่าขาสั้นนะปัญหาก็คือว่าเจ้าปิ้นเนี่ยเจ้าลายวงจรตัวเนี้ยด้านล่างเนี่ยไม่มีครับด้านล่างไม่มีนะเขาเดินลายวงจรด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นจะต้องใช้เจ้าตัวขายาวแล้วก็บัตรกรีด้านบนนะครับตามที่เห็นตรงนี้นะก็อาจจะไม่สวยนะครับแต่ก็จำเป็นนะครับเพราะว่าต้องตัดบัตรกรีด้านบนนะส่วน IC ก็ตัวเดิมนะครับสรุปแล้วไม่มีอะไรเสียนะครับลองดูครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะในเบื้องต้นสรุปแล้วไม่มีอะไรเสียนะมีจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยนะครับเราลองดูครับไฟเข้ามาที่25โวลต์โดยประมาณนะครับเนี่ย25โวลต์นะแล้วไฟที่ออกมานะครับไฟที่ออกมาที่ IF นะครับหรือว่าเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัว IF เนี่ย4ตัวนะครับที่ขา1นะแต่ละขาก็คือขาเกตนะครับเราลองเช็คดูครับปกติต้องได้ประมาณสัก20โวลต์นะครับตัวแรกได้20โวลต์นะตัวที่ได้20โวลต์นี่จะต้องขาที่3จะต้องได้ไฟ24โวลต์25โวลต์ตัวนี้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ได้22โวลต์ถึง23โวลต์เลยนะครับ22.94นะตัวนี้ล่ะตัวนี้ได้ 5.3 โวลต์โอเคนะครับจะได้ประมาณ20โวลต์ 5.5 โวลต์แล้วก็20โวลต์นะครับแต่ตัวนี้ได้22โวลต์แล้วก็ตัวนี้ได้ 5.5 โวลต์สัญญาณพัดมานะครับสัญญาณพัดมานะแต่ว่าปัญหาก็คือว่าเจ้าตัวซีเนอร์ไดโอดนะครับเราลองดูครับคราวนี้ต่อกันเลยนะตัวซีเนอร์ไดโอดนี่อาจจะคุมไฟไม่อยู่นะครับอาจจะมีปัญหานะจะมีซีเนอร์อยู่2ตัวนะครับซีเนอร์ตัวนี้นะ2ตัวนี้นะครับก็เราต้องทำการเปลี่ยนตัวนี้ปกติอยู่ที่ประมาณสัก15โวลต์นะครับเราดูที่มิเตอร์นะถ้าเราวัดคอมซีเนอร์นี้เข้าไปจะอยู่ที่ประมาณสัก15โวลต์แต่ตัวนี้ได้อยู่ที่17โวลต์นะครับเขาคุมไฟไม่อยู่เนี่ยประมาณ17โวลต์มันเราต้องการเปลี่ยนซีเนอร์ไดโอด2ตัวนี้นะครับถ้าเปลี่ยนแล้วยังไม่ได้ก็คาปาซิเตอร์2ตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าปกติก็เปลี่ยนซีเนอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวดูเอกสารกันนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดไปทั้งหมด2ตัวนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะแล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จเนี่ยตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ได้15โวลต์ส่วนเปลี่ยนตัวนี้ยังไม่ได้นะครับก็ยังเกินหน่อยก็เลยเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตัวนี้ลองดูนะครับก็เลยพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าถ้าเปลี่ยนตัวนี้แล้วยังไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ตัวนี้อีกนะครับก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ไปพร้อมกันทั้งหมด2ตัวนะครับแต่ว่าอันนี้ทดลองให้ดูก่อนนะคราวนี้เปิดเข้ามานะครับเปิดไฟเข้ามาอยู่ที่25โวลต์นะครับ25โวลต์นะโอเคนะครับ LED ก็จะติดนะติดเขียวนะครับคราวนี้เราเช็คคอมเข้าไปที่ซีเนอร์ไดโอดครับซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ปกติจะได้อยู่ที่ประมาณสัก15โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะ
ตามมิเตอร์เลยนะครับ15โวลต์หน่อยๆนะครับประมาณนี้นะประมาณ15โวลต์นะครับก็โอเคเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ปกติแล้วนะคราวนี้เราก็มาดูในส่วนของสัญญาณที่ออกมาด้านนี้นะครับจาก23โวลต์จะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับดูนะก็แตะเข้าไปครับแตะเข้าไปเลยที่ตัวนี้นะครับตัวนี้กินไฟ24โวลต์25โวลต์นะครับจะต้องได้อยู่ที่ประมาณสัก20โวลต์โดยประมาณนี้นะครับ20กว่าเลยนะครับเกือบ21โวลต์นะตัวนี้ 5.3 ตัวนี้ได้เท่าไหร่ตัวนี้ก็ 20.72 นะครับก็ถือว่าได้แล้วนะครับตามปกติแล้วนะเราก็ใส่เจ้าติดตั้งตัว IF เข้าไปได้เลยนะครับทั้งหมดอยู่1 2 3 4นะครับตัวไหนที่กินไฟ24เราก็ใส่ IF 9Z 24N เข้าไปนะครับตัวนี้ก็ใส่ 9Z 24N จำแค่นี้ก็พอนะครับตัวที่กินไฟ24โวลต์ตรงนี้นะครับ24-25โวลต์ตรงนี้ขาที่3นะใส่ IF 9Z 24N นะครับโอเคเดี๋ยวติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมติดตั้งเจ้าตัว IF เข้าไปนะครับ2ตัวก่อนนะก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับคนที่เพิ่งซ่อมใหม่ๆนะครับหรือว่าซ่อมเก่าแบบผมมาแล้วก็ตามเนี่ยเวลาติดตั้งเนี่ยผมก็ติดตั้งทีละคู่ครับทีละชุดนะแล้วก็ตรวจสอบลักษณะอย่างนี้แหละครับว่าติดตั้งลงไปแล้วได้ไหมนะครับผมจะไม่ติดตั้งทั้งหมดพร้อมกันทั้งหมด4ตัวเลยนะครับจะไม่ทำนะเปิดนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะเปิดเสร็จเราเช็คไฟครับไฟเข้า20เท่าไหร่โวลต์ผมจ่ายมาประมาณ25โวลต์นะครับ25โวลต์นะจากนั้นแตะที่หลัง IF นะครับตามข้อกำหนดจะอยู่ประมาณ12ถึง14โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะโดยประมาณนี้นะครับ12ถึง14โวลต์นะโอเคนะครับคราวนี้เรามาดูเอกสารกันหน่อยนะครับอย่างเช่นตัวเอกสารนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับย้อนนิดนึงนะก็เปลี่ยนซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ไปนะครับตัวนี้นะคู่นี้นะครับแล้วก็เปลี่ยน C เข้าไป2ตัวนี้นะครับปกติหลักๆก็จะอยู่ที่ซีเนอร์ไดโอด2ตัวนี้นะครับประมาณ15โวลต์นะแล้วก็เขาจะออกมาที่พินที่23 25 27 29นะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก20โวลต์โดยประมาณนะครับอาจจะเป็น20โวลต์21โวลต์ก็ได้จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นบอร์ดรุ่นเก่าๆนี่จะอยู่ประมาณสัก20โวลต์นะครับรุ่นใหม่ๆอาจจะเป็น21โวลต์ก็เงื่อนไขก็อยู่ตรงนี้นะครับ2ตัวนี้นะจากนั้นครับเมื่อได้แล้วเนี่ยเราก็เช็คที่ขาเกจนะครับขาเกจแต่ละตัวนะได้ประมาณนี้ไหมถ้าได้เสร็จแล้วเราก็ติดตั้ง IF เข้าไปนะครับก็ตามนี้ตามรูปแบบนี้นะครับติดตั้งเข้าไปเลยนะมาต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งแล้วก็ทดสอบเจ้าตัว IF เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ออกปกติใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับชุดด้านหลังนี้ไม่เสียอะไรนะขั้นตอนต่อมาครับเราก็ต้องมาทดสอบในส่วนของ switching นะครับเราจะไม่แต้มเจ้าตัวขวดนี้เข้าไปนะครับเราก็จะไม่ปล่อยไฟ300โวลต์ตรงนี้มาเลยนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยมาเสร็จเนี่ยเกิด switching ทำงานยังไม่ได้นะครับเจ้าชุดนี้ก็อาจจะมีปัญหาอาจจะระเบิดนะครับเพราะว่าเขาพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วนะครับถ้ามีสัญญาณมารบกวนเนี่ยนิดหน่อยหรือว่าเราไปเขียนมิเตอร์หรืออะไรเนี่ยอาจจะระเบิดตุ้มขึ้นมาได้เลยนะครับคราวนี้เราก็มาตรวจสอบในส่วนของ switching กันก่อนนะครับ switching จะอยู่ตรงนี้นะก็พอดีเจ้าของเขาลอยออกมาแล้วนะครับผมก็จะจ่ายไฟเข้ามาที่ MOSFET ตัวนี้นะครับเจ้าตัว power MOSFET ตัวนี้ก็จะต่ออยู่ที่หลักกลางตรงนี้นะขากลางตรงนี้นะครับเนี่ยต่อตรงเลยนะเขาจะไม่ต่อกับชุดนี้นะครับชุดเป็นบวกด้านนี้เขาจะไม่ต่อนะเราก็จะจ่ายไฟบวก300โวลต์เข้ามาชุดนี้นะครับให้ switching ทำงานถ้า switching ทำงานได้ LED ตัวนี้จะติดเพราะว่าเราจ่ายไฟ24โวลต์มาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำงานได้ปกติถ้าทำงานไม่ได้ไม่ติดก็ต้องมาซ่อมตรงนี้นะครับลองดูนะเปิดผ่านหลอดปลั๊กการระเบิดนะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับไม่ติดนะไม่ติดนะครับไม่ติดแต่ว่าหลอดไฟผมจะสว่างอย่างหนักเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะตรงนี้นะครับอันนี้อยู่ด้านนี้นะครับขออนุญาตด้านนู้นนะเปิดเลยนะ3 2 1นี่ครับหลอดไฟจะสว่างอย่างแรงเลยนะครับประมาณนี้ก็แสดงว่าสวิตชิ่งเสียอีกครับงานนี้ไม่ธรรมดาคราวนี้ผมจะซ่อมยังไงผมก็จะถอด MOSFET ตรงนี้ออกนะครับ power MOSFET ตรงนี้ออกนะจากนั้นก็จะวัดสัญญาณพันธุ์ที่ชุดนี้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับมาซ่อมสวิตชิ่งกันอีกครับ